เมื่อไฟกับกะเพราต้องหนีความวุ่นวายและความจริงของพี่จ๋าถูกเปิดเผยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดกลับมาพร้อมสปอยซีรีส์ Girl Love ที่กำลังทำเอาแฟนๆใจเต้นไม่เป็นจังหวะอย่างโซ่รักอัคนีจาก4 Element บ้านวาทินวณิชและหลังจาก EP 6 ที่ทั้งไฟและกะเพราเจอเหตุการณ์เหมืองถล่มจนต้องติดอยู่ด้วยกันท่ามกลางสถานการณ์เป็นตายเท่ากันแถมไฟยังเผลอสารภาพความรู้สึกออกมาว่าเริ่มชอบกะเพราเข้าแล้วบอกเลยค่ะว่า EP 7 ความสัมพันธ์ของคู่นี้ไม่ได้เบาลงเลยตรงกันข้ามยิ่งหนีจากความวุ่นวายก็ยิ่งเข้าใกล้หัวใจของกันและกันมากขึ้นเพราะตอนนี้ไฟไม่ได้มองกะเพราเป็นแค่คู่ปรับอีกต่อไปแล้วส่วนกะเพราเองก็เหมือนจะเริ่มรู้สึกบางอย่างกับไฟมากขึ้นเรื่อยๆแต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือพี่จ๋าที่กะเพราเฝ้าหามาตลอดใช่ค่ะทุกคนความจริงเรื่องพี่จ๋ากำลังจะถูกเปิดเผยและคนที่กำลังจะช็อกหนักที่สุดไม่ใช่กะเพราแต่คือไฟค่ะถ้าพร้อมแล้วแอดจะพาไปสปอยกันแบบจัดเต็มว่า EP 7 จะเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากเหตุการณ์ในเหมืองที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดไฟก็เริ่มชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นแต่แน่นอนค่ะว่าเรื่องไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะทางด้านป้าพานีเองก็ยังคงพยายามเข้ามาจัดการเรื่องของกะเพราพานีโทรหาไฟและพยายามเตือนให้ไฟเลิกยุ่งกับกะเพราประมาณว่าไฟเลิกยุ่งกับนางทัวดีนั่นนะลูกและยังพูดทำนองว่าไฟเองก็เกลียดกะเพราจะตายไม่ใช่เหรอคำพูดนี้ฟังดูเหมือนเป็นการเตือนธรรมดาแต่สำหรับไฟแล้วตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะถ้าเป็นเมื่อก่อนไฟอาจตอบได้เต็มปากว่าเกลียดแต่ตอนนี้จะให้ไฟพูดว่าเกลียดกะเพราอีกครั้งก็พูดไม่ออกแล้วค่ะเพราะคนที่เคยสร้างเรื่องให้เธอปวดหัวทุกวันกลับกลายเป็นคนที่เธอเป็นห่วงมากที่สุดและยิ่งพยายามปฏิเสธความรู้สึกเท่าไหร่ก็ยิ่งเห็นชัดว่าไฟกำลังตกหลุมรักกะเพราเข้าเต็มแต่ด้วยความที่ไฟยังเป็นไฟค่ะปากแข็งไว้ก่อนทั้งสองคนยังคงมีจังหวะทะเลาะกันเหมือนเดิมต่างคนต่างไม่ยอมกันกะเพราก็ถามตรงๆจนในที่สุดไฟหลุดพูดออกมาว่าจริงๆฉันไม่ได้เกลียดเธอเลยประโยคนี้สำหรับคนอื่นอาจดูธรรมดาแต่สำหรับไฟแล้วนี่แทบจะเป็นการเปิดใจครั้งใหญ่เลยนะคะเพราะจากคนที่เคยเอาแต่บอกว่าเกลียดวันนี้กลับยอมรับออกมาตรงๆว่าเธอไม่ได้เกลียดกะเพราเลยและแน่นอนค่ะว่ากะเพราเองก็ไม่ปล่อยโอกาสนี้ผ่านไปง่ายๆเธอถามไฟกลับทันทีว่าแล้วคุณรู้สึกยังไงกับฉันล่ะคะโอ้โหคำถามนี้เหมือนยิงตรงเข้ากลางใจไฟเลยค่ะเพราะนี่คือคำถามที่ไฟเองก็น่าจะรู้คำตอบอยู่แล้วแต่ปัญหาคือรู้สึกแต่พูดไม่ได้ไฟถึงกับอ้ำอึ้งพูดไม่ออกทั้งที่จริงๆแล้วถ้าจะตอบออกมาตรงๆก็แค่คำเดียวชอบแต่คนอย่างไฟจะพูดคำนี้ออกมาได้ง่ายๆหรอคะไม่มีทางพอกะเพราเห็นว่าไฟเงียบไม่ยอมตอบจึงตัดบททันทีว่าไม่เป็นไรค่ะฉันไม่อยากฟังแล้วโอ้ยแอดอยากจะเข้าไปเขย่าตัวไฟมากโอกาสมาถึงขนาดนี้แล้วแต่ก็ยังไม่พูดนี่ถ้าไม่ใช่ไฟก็คงไม่มีใครทำได้แล้วจริงๆแต่เรื่องนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนกำลังเปลี่ยนไปจากเดิมที่ทะเลาะกันทุกครั้งที่เจอหน้าตอนนี้กลับเริ่มมีคำถามว่าเรารู้สึกยังไงต่อกันและคำถามนี้กำลังทำให้ไฟเริ่มสับสนกับหัวใจตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นไฟก็ต้องไปปรับทุกข์กับพี่ดินไฟเหมือนเริ่มเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับพี่ๆในบ้านเธอคิดว่าถ้าตัวเองนิสัยดีเหมือนพี่ดินใจนิ่งเหมือนพี่น้ำแล้วก็อบอุ่นเหมือนพี่ลมบางทีกะเพราอาจชอบเธอมากกว่านี้ก็ได้ฟังแล้วรู้สึกเลยค่ะว่าไฟเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองแล้วเพราะเมื่อก่อนเธอไม่สนด้วยซ้ำว่ากะเพราจะคิดยังไงแต่ตอนนี้แค่คิดว่ากะเพราอาจไม่ได้ชอบตัวเองก็เริ่มนอยแล้วนี่มันอาการคนมีใจชัดๆเลยนะคะแต่พี่ดินก็ช่วยปลอบน้องว่าจริงๆแล้วกะเพรา
อาจไม่ได้อยากให้ไฟเปลี่ยนเป็นใครบางทีเธออาจจะชอบไฟในแบบที่ไฟเป็นอยู่แล้วก็ได้คำพูดนี้เหมือนช่วยให้ไฟได้คิดอะไรบางอย่างเพราะความรักอาจไม่ได้หมายความว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเองให้เหมือนคนอื่นบางทีคนที่อีกฝ่ายชอบอาจเป็นตัวเราในแบบที่เราเป็นอยู่แล้วก็ได้และหลังจากที่ทั้งสองคนได้หลุดออกมาจากสถานการณ์วุ่นวายต่างๆก็เกิดช่วงเวลาที่ทำให้ไฟกับกะเพราได้อยู่ใกล้กันมากขึ้นคราวนี้ไม่มีใครเข้ามากวนใจไม่มีเรื่องทะเลาะใหญ่ๆไม่มีใครมาคอยขัดจังหวะเหลือเพียงไฟกับกะเพราสองคนที่ต่างก็มีความรู้สึกบางอย่างซ่อนอยู่ในใจและยิ่งอยู่ใกล้กันความรู้สึกนั้นก็ยิ่งควบคุมยากขึ้นทุกทีมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทั้งคู่เข้าใกล้กันมากจนเหมือนกำลังจะเผลอจูบกันบอกเลยค่ะว่าคนดูเตรียมกรี๊ดได้เลยเพราะบรรยากาศมันมาเต็มมากแต่แน่นอนค่ะว่าซีรีส์จะปล่อยให้สองคนนี้จูบกันง่ายๆได้ยังไงจังหวะที่กำลังจะมีโมเมนต์สำคัญดันมีพนักงานเดินเข้ามาเห็นพอดีแล้วพูดขึ้นประมาณว่าขอโทษค่ะไม่เห็นเลยว่าคุณเพลากับนายน้อยกำลังจูบกันเท่านั้นเลยค่ะกะเพรารีบปฏิเสธทันทีว่าเฮ้ยไม่ได้จูบยิ่งรีบปฏิเสธก็ยิ่งน่าสงสัยนะคะคุณเพลาเพราะก่อนหน้านี้ก็ยังถามกันอยู่เลยว่ารู้สึกยังไงตอนนี้จะมาปฏิเสธว่าไม่ได้จูบกันอีกแต่ถึงจะยังไม่มีจูบจริงๆความใกล้ชิดของทั้งคู่ก็ดูจะเกินคำว่าคู่ปรับไปไกลแล้วค่ะหลังจากนั้นไฟตัดสินใจพากะเพราออกไปพักสมองเปลี่ยนบรรยากาศจากเรื่องวุ่นวายต่างๆไปใช้เวลาสบายๆท่ามกลางธรรมชาติมีการกางเต็นท์พักกันแต่ปัญหาก็คือไฟเอาเต็นท์มาแค่หลังเดียวกะเพราจึงถามทันทีว่าแล้วเต็นท์อีกหลังล่ะไฟก็ตอบแบบหน้าตาเฉยว่าเอามาหลังเดียวเต็นท์ออกจะใหญ่นอนได้2 คนสบายๆเธอดูสิเอาละค่ะเหมือนไฟกำลังหาโอกาสอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2เพราะยิ่งดูก็ยิ่งรู้สึกว่าไฟไม่ได้แค่รู้สึกเป็นห่วงกะเพราแล้วแต่ไฟเหมือนอยากอยู่ใกล้กะเพรามากขึ้นและช่วงเวลาที่ทั้งสองคนได้อยู่ด้วยกันแบบไม่มีใครมาขัดก็ทำให้ความสัมพันธ์ค่อยๆอ่อนลงจากที่เคยเถียงกันทุกเรื่องกลายเป็นต่างคนต่างมองกันจากที่เคยทำเหมือนไม่สนใจกลายเป็นคอยสังเกตว่าอีกฝ่ายรู้สึกอย่างไรและสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้คือฉากที่แอดเชื่อว่าแฟนๆรอคอยกันมากที่สุดเพราะไฟกำลังจะพูดบางอย่างกับกะเพราเป็นคำพูดที่เหมือนจะพาทั้งสองคนย้อนกลับไปในอดีตไฟบอกกะเพราว่าต่อไปนี้ให้เรียกฉันว่าพี่เหมือนตอนเด็กๆได้ไหมและคำพูดนี้เองค่ะกำลังจะเปิดประตูไปสู่ความจริงครั้งใหญ่เพราะกะเพราเองก็ไม่ได้ตอบอะไรยืดยาวเธอเพียงแค่เข้าไปใกล้ไฟแล้วกระซิบข้างหูเบาๆว่าพี่จ๋าเท่านั้นเลยค่ะไฟถึงกับตาโตเหมือนโลกทั้งใบหยุดไปชั่วขณะเพราะคำว่าพี่จ๋าที่กะเพราเรียกออกมามันไม่ใช่คำเรียกธรรมดาแต่คือคำเรียกของคนคนหนึ่งที่กะเพรารักและเฝ้าตามมาตลอดและในวินาทีนั้นไฟก็เพิ่งรู้ความจริงว่าคนที่กะเพราเรียกว่าพี่จ๋ามาตลอดคือไฟเองนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดก่อนหน้านี้เปลี่ยนความหมายไปทันทีลองคิดดูนะคะที่ผ่านมาไฟไม่เคยรู้เลยว่าคนที่กะเพรารอคอยและมีความผูกพันมาตั้งแต่เด็กคือเธอและแน่นอนค่ะว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จากนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปบอกเลยค่ะว่า EP 7 ไม่ได้มีแค่โรแมนติกฟินๆของไฟกับกะเพราเท่านั้นแต่เป็นตอนที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่กำลังเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเพราะคนที่เคยทะเลาะกันแทบทุกวันตอนนี้กลับต้องมาอยู่ใกล้กันต้องพึ่งพากันต้องปกป้องกันและที่สำคัญต้องเผชิญหน้ากับความจริงว่าหัวใจของตัวเองกำลังรู้สึกอะไรสำหรับแฟนๆที่กำลังลุ้นคู่ไฟกับกะเพรา EP 7 บอกเลยว่าต้องติดตามกันให้ดีเพราะหลังจากคำว่าพี่จ๋าถูกเปิดเผยแล้วเรื่องราวของคู่นี้จะไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้วมาดูกันค่ะว่าจากคู่ปรับที่น่ารักน่าหยิกจะกลายเป็นคู่รักที่คลั่งรักจนหยุดไม่อยู่ได้หรือไม่โซรักอัคคณีจาก4 Element บ้านวาทินวณิชทุกวันเสาร์เวลา 20:30 ทางช่อง 7 SD และสามารถรับชมออนไลน์เวอร์ชันอันคัต
เวลา 3 ทุ่มครึ่งบนแอป Hi ฉีอีและเว็บไซต์ iq.com ที่เดียวเท่านั้น ถ้าชอบสปอยแบบเข้มข้นเมาทุกโมเมนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องข่าวแซ่บฮอตก็10เอาไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ